รากเหง้าและเส้นทางแห่งศรีสะเกษแดนดินที่รอยต่อแห่งอารยธรรมศรีสะเกษตั้งอยู่ในอีสานใต้เป็นดินแดนรอยต่อของสยามลาวและเขมรภูมิประเทศที่ราบสูงโคราชทุ่งหญ้าป่าไม้และเทือกเขาพนมดงรักเป็นประตูสู่กัมพูชาและจุดบรรจบของหลายชนชาติต้นกำเนิดของผู้คนศรีสะเกษร่องรอยแรกแห่งผู้คนศรีสะเกษก่อนประวัติศาสตร์ก่อนที่คำว่าศรีสะเกษจะถือกำเนิดก่อนที่แผ่นดินนี้จะถูกรู้จักในฐานะเมืองชายแดนผืนดินทางตอนใต้ของที่ราบสูงโคราชแห่งนี้เคยเป็นเพียงโลกกว้างของธรรมชาติทุ่งหญ้าป่าไม้และลำน้ำที่คดเคี้ยวแต่ภายใต้ดินแดนที่ดูเงียบงามกลับเก็บซ่อนเรื่องราวของผู้คนรุ่นแรกที่เคยใช้ชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้พื้นที่ศรีสะเกษตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำมูลเทือกเขาพนมดงรักจึงอุดมสมบูรณ์และเป็นเส้นทางอพยพภูมิอากาศแบบมรสุมทำให้มีรอบฤดูน้ำท่วมแล้งจึงผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมเกษตรกรรมหลักฐานทางโบราณคดีเสียงจากใต้ดินนักโบราณคดีได้ขุดพบเศษเสี้ยวของเรื่องราวเศษภาชนะดินเผาที่แตกหักเครื่องมือหินที่ถูกทิ้งร้างทั้งหมดคือหลักฐานบอกเราว่าผู้คนยุคก่อนประวัติศาสตร์เคยทิ้งร่องรอยชีวิตไว้ที่นี่การพบเครื่องมือหินกระเทาะหินขัดบ่งบอกการล่าสัตว์และเก็บพืชป่าการพบเครื่องมือสำริดพุทธศตวรรษที่8 ถึง 11เข้าสู่ยุคโลหะภาชนะดินเผาลวดลายเรียบง่ายใช้ต้มอาหารเก็บเมล็ดพืชการฝังศพพร้อมข้าวของแสดงถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายวิถีชีวิตของผู้คนรุ่นแรกลองจินตนาการถึงค่ำคืนเมื่อ 3,000 ปีก่อนรอบกองไฟเล็กๆกลางทุ่งผู้คนจับกลุ่มนั่งกินอาหารที่หุงด้วยข้าวป่าและสัตว์ที่ล่าได้จากป่ายามรุ่งอรุณผู้เขาออกล่าสัตว์ใหญ่ในป่าพนมดงรักใช้หอกและเครื่องมือหินเป็นอาวุธเด็กๆวิ่งเล่นริมลำห้วยเก็บหอยและปลาตัวเล็กๆมาประกอบอาหารและที่สำคัญที่สุดพวกเขาเริ่มทดลองเพาะปลูกข้าวบนที่ราบน้ำท่วมถึงก่อกำเนิดวัฒนธรรมการเกษตรกรรมที่จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของผู้คนศรีสะเกษมาจนถึงปัจจุบันความเชื่อและจิตวิญญาณผู้คนยุคแรกไม่ได้มองโลกเพียงด้วยสายตาหากแต่มองด้วยจิตวิญญาณพวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งรอบกายมีผีหรือวิญญาณสถิตอยู่ภูเขาสูงใหญ่คือที่สถิตของผีป่าสายน้ำคือบ้านของผีน้ำบ้านเรือนแต่ละหลังต้องมีพิธีบูชาผีเรือนเพื่อคุ้มครองคนในครอบครัวเมื่อมีคนเสียชีวิตญาติพี่น้องจะฝังศพพร้อมสิ่งของเครื่องใช้เพื่อส่งวิญญาณไปยังโลกหน้านี่คือความเชื่อที่เชื่อมโยงคนกับธรรมชาติและยังสะท้อนในพิธีกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในศรีสะเกษจนถึงปัจจุบันเส้นทางอพยพจุดบรรจบของผู้คนดินแดนแห่งนี้
ไม่เคยเป็นที่อยู่ของผู้คนกลุ่มเดียวหากแต่เป็นทางผ่านของมนุษย์จากหลายทิศทางนักวิชาการเชื่อว่าศรีสะเกษคือจุดที่กลุ่มชนออสโตรเอเชียติกกลุ่มเดียวกับที่ผู้ภาษาเขมรและกุยเคลื่อนผ่านและตั้งรกรากเส้นทางลำน้ำมูลและโขงยังเชื่อมโยงวัฒนธรรมจากจีนตอนใต้ผ่านลาวเข้าสู่กัมพูชาศรีสะเกษจึงมิใช่เพียงบ้านเกิดของชนเผ่าหนึ่งหากแต่เป็นรอยต่อที่ผู้คนหลายเชื้อสายต่างมาเจอกันบทสรุปผู้คนก่อนมีชื่อเรียกแม้ผู้คนเหล่านี้จะไม่ทิ้งชื่อจารึกไว้ให้เราไม่มีเอกสารประวัติศาสตร์ไม่มีตำนานเล่าขานแต่เศษเครื่องมือหินภาชนะดินเผาและร่องรอยการฝังศพต่างบอกกับเราว่าแผ่นดินศรีสะเกษเคยเป็นบ้านของมนุษย์ตั้งแต่หลายพันปีก่อนพวกเขาใช้ชีวิตกับป่าเขาและสายน้ำเชื่อในวิญญาณและบรรพชนและสร้างรากฐานให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นบ้านของหลายชนชาติในเวลาต่อมานี่คือร่องรอยแรกแห่งผู้คนบนผืนแผ่นดินศรีสะเกษตอนชาวกุยหรือชาวสวยชนพื้นถิ่นดั้งเดิมณดินแดนแถบอีสานใต้ก่อนที่จะถูกขีดเส้นแบ่งเป็นจังหวัดเป็นประเทศผืนป่าสายน้ำและทุ่งกว้างแห่งนี้คือบ้านเกิดของผู้คนดั้งเดิมเผ่าหนึ่งเผ่าที่เราเรียกกันว่าชาวกุยหรือชาวสวยกุยหรือกุยคือชนพื้นเมืองออสโตรเอเชียติกสายหนึ่งมีรากเหง้าเก่าแก่ยาวนานนักชาติพันธุ์วิทยาเชื่อว่าพวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนการเคลื่อนย้ายของกลุ่มไทยลาวก่อนการแผ่ขยายอำนาจของอาณาจักรขอมโบราณชาวกุยเป็นพวกคนที่ผูกพันลึกซึ้งกับผืนป่าพวกเขารู้จักการอยู่ร่วมกับธรรมชาติรู้วิธีล่ารู้วิธีปลูกและรู้วิธีใช้สรรพคุณจากพืชสมุนไพรแต่เหนือสิ่งใดคือชื่อเสียงอันลือของพวกเขาในฐานะนักปราชญ์แห่งช้างกุยเป็นที่รู้จักมาแต่โบราณในฐานะชนผู้เชี่ยวชาญการคล้องช้างและเลี้ยงช้างบรรพชนกุยเข้าใจจิตใจของสัตว์ใหญ่รู้วิธีผูกสัมพันธ์กับมันจนสามารถฝึกช้างให้เชื่องและนำไปใช้ทั้งในงานก่อสร้างขนส่งรวมถึงการศึกสงครามบันทึกในประวัติศาสตร์เขมรและแม้แต่ในจดหมายเหตุสยามโบราณล้วนเอ่ยถึงชาวกุยในฐานะผู้ถวายช้างแก่กษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าขอมหรือกษัตริย์ไทยช้างจึงไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงแต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ผูกโยงชาวกุยเข้ากับอาณาจักรใหญ่ทั้งหลายบ้านของกุยดั้งเดิมมักตั้งอยู่ริมป่าริมลำธารพวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายปลูกข้าวเพียงพอต่อการยังชีพแต่มีเครื่องมือและความรู้เฉพาะทางที่ชุมชนอื่นไม่มีนั่นคือความรู้ในการหาช้างและรักษาช้างสำหรับกุยช้างคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเพื่อนผู้ร่วมทุกข์สุขคือผู้ค้ำจุนโลกจึงมีพิธีกรรมมีความเชื่อมีคำสวดบูชาเพื่อขออนุญาตจากเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนออกคล้องช้างทุกครั้งประเพณีบายสีช้างของชาวกุยจึงไม่ใช่เพียงพิธีปลอบประโลมช้างใหม่แต่ยังเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างคนกับพื้นป่าและคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติเมื่อมองลึกเข้าไปในวิถีชีวิตเราจะเห็นว่ากุยคือนักปรับตัวพวกเขาอยู่ร่วมกับชาวเขมรชาวลาว
ชาวไทยอีสาน เรียนรู้แลกเปลี่ยนจนภาษา วัฒนธรรม และความเชื่อกลายเป็นเนื้อเดียวกับผู้คนรอบข้าง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขายังคงรักษาเอกลักษณ์เฉพาะของตนไว้ได้ โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องวิญญาณและช้าง ทุกวันนี้ในแผ่นดินศรีสะเกษ สุรินทร์และอุบลราชธานี เรายังพบหมู่บ้านของชาวกุยกระจัดกระจายอยู่มาก หลายหมู่บ้านยังคงรักษาภาษาโบราณไว้ได้ แม้บางแห่งจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความภาคภูมิใจในรากเหง้า คือการสืบสานตำนานคนกับช้าง คือบทพิสูจน์ว่าศรีสะเกษไม่ใช่เพียงบ้านเกิดของชนเผ่าหนึ่ง แต่คือแหล่งรวมความทรงจำอันเก่าแก่ของภูมิภาคนี้ ชาวกุยคือผู้บุกเบิก คือผู้ผูกพันกับป่า กับน้ำ กับช้าง และคือเส้นใยดั้งเดิมที่ถักทอเป็นประวัติศาสตร์ของศรีสะเกษ เรื่องราวของพวกเขายังคงก้องกังวานอยู่ในผืนแผ่นดิน ในเสียงช้าง ในเสียงลมพัดผ่านป่า และในสายเลือดของผู้คนที่สืบทอดมาจนถึงวันนี้ นี่คือตำนานแห่งชาวกุย ชนพื้นถิ่นดั้งเดิมของศรีสะเกษ ผู้เป็นรากฐานของเรื่องราวทั้งหมด ตอนชาวเขมรร่องรอยอารยธรรมของ บนผืนดินแถบอีสานใต้ ก่อนเมืองและอาณาจักรไทยจะตั้งหลักมั่นคง ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกอันยิ่งใหญ่ โลกของอารยธรรมของ ร่องรอยของชาวเขมรบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่สร้างปราสาท สร้างเมือง และสืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าท่ามกลางป่าเขาและลำคลอง ชาวเขมรสืบเชื้อสายมาจากอาณาจักรของโบราณ ผู้ปกครองดินแดนกว้างใหญ่ทั้งในกัมพูชาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ปราสาทและศิลปะหินแกะสลักหลายแห่งยังคงยืนหยัดเป็นพยานของความรุ่งเรือง สะท้อนทั้งความเชื่อ ศิลปะและวิถีชีวิต เมื่อหลายร้อยปีก่อน ชาวเขมรอาศัยอยู่ตามลุ่มน้ำและที่ราบสูง สร้างชุมชนเล็กๆรอบปราสาท ปลูกข้าวทำไร่และค้าขายกับชุมชนรอบข้าง ศาสนสถานคือศูนย์กลางของชีวิต ทั้งในด้านศาสนา ความเชื่อและอำนาจ ปราสาทหินแต่ละแห่งไม่เพียงเป็นที่บูชาเท่านั้น หากยังสะท้อนความรู้ด้านวิศวกรรม การวางผังเมือง และความเข้าใจภูมิศาสตร์ของชาวเขมรโบราณ สถาปัตยกรรมและลวดลายแกะสลักบอกเล่าถึงเทพเจ้า ฮีโร่และตำนานต่างๆที่พวกเขาใช้ในการสั่งสอนและยึดเหนี่ยวชุมชน ลุ่มน้ำมูลและแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางสำคัญเชื่อมวัฒนธรรมจากภาคใต้ของจีน ผ่านลาวและเข้าสู่กัมพูชา ชาวเขมรใช้เส้นทางน้ำเหล่านี้ในการติดต่อ แลกเปลี่ยนสินค้า และเผยแพร่วัฒนธรรมของตน ร่องรอยของพวกเขาไม่ได้มีเพียงในปราสาท แต่ยังอยู่ในวิถีชีวิต ประเพณี ภาษา และงานฝีมือที่สืบทอดมายาวนานทำให้เรายังสัมผัสถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมของ แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ ชาวเขมรในยุคปัจจุบันยังคงอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านริมแม่น้ำบางแห่งยังคงพูดภาษาเขมรโบราณและรักษาประเพณีดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือการบูชาเทพเจ้าตามแบบแผนของบรรพชนการสร้างปราสาทแต่ละหลังสะท้อนทั้งความสามารถทางวิศวกรรมและความศรัทธาอันลึกซึ้งนี่คือจิตวิญญาณของชาวเขมรผู้รักษาอารยธรรมขอมไว้เป็นรากฐานของภูมิภาคทุกวันนี้เมื่อเราเดินตามเส้นทางเก่ามองปราสาทที่เหลืออยู่ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้เราได้สัมผัสกับอดีต
ร่องรอยของชาวเขมร ร่องรอยของอารยธรรมขอมที่ยังคงก้องกังวานอยู่บนผืนดินอีสานใต้ นี่คือเรื่องราวของชาวเขมรผู้สร้างและรักษาร่องรอยอารยธรรมขอมซึ่งยังคงอยู่ในหัวใจของภูมิภาคนี้ และเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนรุ่นหลัง ตอนชาวลาว การอพยพจากล้านฉาง บนผืนแผ่นดินอีสานก่อนที่จะกลายเป็นหมู่บ้านและเมืองตามยุคสมัยใหม่ ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นเส้นทางของผู้คนผู้หนึ่ง ผู้เดินทางมาจากแดนไกล ผู้ที่เรารู้จักกันในชื่อ ชาวลาว พวกเขามาจากดินแดนแห่งล้านฉาง อาณาจักรเก่าแก่ที่รุ่งเรืองอยู่บนลุ่มน้ำโขงตอนกลาง ผู้คนในดินแดนแห่งนี้เคลื่อนย้ายตัวเองออกจากบ้านเกิดผ่านภูเขาและป่าไม้ข้ามแม่น้ำและทุ่งหญ้าเพื่อตามหาแผ่นดินใหม่การอพยพของชาวลาวมิใช่เพียงการย้ายถิ่นแต่คือเรื่องราวของความหวังของชีวิตที่ต้องสร้างใหม่พวกเขานำวิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเชื่อไปพร้อมกับตนเองเพื่อสร้างชุมชนใหม่ในแผ่นดินอีสานใต้ในระหว่างการเดินทางชาวลาวต้องเผชิญทั้งป่าเขาและลำน้ำแต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวใช้ความรู้ในการทำไร่ไถนารู้จักหาปลาล่าสัตว์และพึ่งพาธรรมชาติอย่างชาญฉลาดสิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานชีวิตที่พวกเขานำมาสู่หมู่บ้านใหม่ลำน้ำมูลและแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางสำคัญที่นำพาพวกเขาเข้าสู่แผ่นดินศรีสะเกษเส้นทางน้ำเหล่านี้ไม่เพียงเป็นทางสัญจรเท่านั้นแต่ยังเป็นเส้นใยวัฒนธรรมเชื่อมโยงผู้คนจากดินแดนล้านช้างเข้ากับชนพื้นเมืองดั้งเดิมและชุมชนใกล้เคียงชาวลาวที่อพยพมาไม่เพียงสร้างหมู่บ้านใหม่เท่านั้นแต่ยังรักษาภาษาและประเพณีสืบสานความเชื่อในบรรพชนและสร้างพิธีกรรมทางศาสนารวมถึงเทศกาลประจำปีที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติแม้ว่าการเดินทางครั้งนั้นจะยากลำบากแต่ชาวลาวยังคงเชื่อมโยงตัวเองกับพื้นแผ่นดินเดิมพวกเขาอาศัยป่าไม้ทุ่งนาและลำน้ำเป็นแหล่งอาหารและความมั่นคงและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่จากพื้นที่ที่พวกเขามาถึงหลายชั่วอายุคนผ่านไปหมู่บ้านลาวที่ตั้งรกรากในศรีสะเกษยังคงรักษาภาษาขนบธรรมเนียมรวมถึงงานฝีมือและประเพณีดั้งเดิมพิธีบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาการทำบุญประจำปีและความเชื่อในบรรพชนยังคงปรากฏให้เห็นชัดเจนเรื่องราวของการอพยพจากล้านช้างไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของการเคลื่อนย้ายผู้คนแต่เป็นบทเรียนของความอดทนความหวังและความสามารถในการปรับตัวของชาวลาวผู้สืบสานชีวิตบนผืนดินใหม่ทุกวันนี้เมื่อเราเดินตามหมู่บ้านเก่าฟังเสียงลำน้ำมูลไหลมองเด็กๆลิ่นริมทุ่งนาเราจะสัมผัสได้ถึงรากเหง้าถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวลาวผู้ซึ่งเดินทางจากล้านช้างมาอาศัยและเติบโตบนผืนดินอีสานใต้นี่คือเรื่องราวของชาวลาวการอพยพจากล้านช้างและการสร้างชีวิตใหม่ที่ยังคงสะท้อนความอดทนความหวังและรากวัฒนธรรมที่ยั่งยืนมาจนถึงวันนี้ตอนกลุ่มเยอและชนพื้นเมืองอื่นๆบนผืนดินอีสานก่อนที่หมู่บ้านและเมืองจะเจริญเติบโตดินแดนแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของผู้คนหลายกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ
กลุ่มเยอหรือโยเออพวกเขาไม่เพียงอาศัยอยู่ในป่าและทุ่งหญ้าแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชนพื้นเมืองที่แบ่งปันวิถีชีวิตความรู้และวัฒนธรรมร่วมกันชนพื้นเมืองเหล่านี้สร้างรากฐานของชุมชนที่สืบทอดมาจนถึงวันนี้กลุ่มเยอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพวกเขาสืบทอดภาษาเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมและประเพณีเฉพาะถิ่นที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตตามธรรมชาติรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารทำไร่ไถนาหรือการล่าสัตว์ชนพื้นเมืองอื่นๆที่อาศัยใกล้เคียงกันเช่นชาวกุยชาวลาวหรือกลุ่มเล็กๆอีกหลายกลุ่มต่างก็แลกเปลี่ยนความรู้ทั้งในด้านการเกษตรการสร้างบ้านเรือนการทอผ้าและการประดิษฐ์เครื่องมือนี่คือความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายที่แบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติและรักษาความสมดุลของผืนดินวิถีชีวิตของกลุ่มเยอและชนพื้นเมืองอื่นๆไม่ได้ถูกบันทึกเพียงในเรื่องราวของผืนป่าหรือหมู่บ้านเก่าเท่านั้นแต่ยังอยู่ในเพลงบทสวดและพิธีกรรมดั้งเดิมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเสียงกลองและขลุ่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความผูกพันกับธรรมชาติตอนการผสมผสานกำเนิดเมืองสี่เผ่าบนผืนดินอีสานหลายร้อยปีก่อนดินแดนแห่งนี้มิใช่เมืองใหญ่แต่เป็นที่อยู่ของผู้คนหลายกลุ่มหลายเผ่าแต่ละกลุ่มมีภาษาวิถีชีวิตและความเชื่อของตนที่นี่เกิดการพบปะการแลกเปลี่ยนและการผสมผสานระหว่างชาวลาวกลุ่มเยอชาวกุยหรือสวยและชนพื้นเมืองอื่นๆผู้คนเหล่านี้เริ่มอยู่ร่วมกันสร้างรากฐานของชุมชนที่เรียกกันในภายหลังว่าเมืองสี่เผ่าการอยู่ร่วมกันของสี่เผ่าไม่ใช่เพียงการแบ่งที่ดินแต่เป็นการแบ่งปันความรู้ทั้งในด้านการทำไร่ไถนาการล่าสัตว์การปลูกข้าวและการประมงวิถีชีวิตเหล่านี้ถักทอเป็นเครือข่ายสังคมที่ทำให้ชุมชนอยู่รอดและเจริญเติบโตขึ้นภาษาของแต่ละกลุ่มอาจแตกต่างกันในคำศัพท์และสำเนียงแต่การติดต่อสื่อสารผ่านการค้าการสมรสข้ามเผ่าและพิธีกรรมร่วมกันสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกันพิธีกรรมและเทศกาลต่างๆเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานนี้ชาวลาวอาจจัดพิธีบูชาบรรพชนชาวกุยสืบทอดพิธีกรรมเจ้าป่าเจ้าเขากลุ่มเยอนำขนบและพิธีกรรมเฉพาะถิ่นมาเข้าร่วมเทศกาลเหล่านี้กลายเป็นรากฐานของชุมชนที่สืบทอดต่อมาจนถึงวันนี้ชีวิตประจำวันของผู้คนในเมืองสี่เผ่าไม่ได้เป็นเพียงการทำงานเพื่อความอยู่รอดแต่ยังสะท้อนความสามัคคีและความยืดหยุ่นพวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพในธรรมชาติและเคารพซึ่งกันและกันสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการของตนและความต้องการของชุมชนเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไปพวกคนก็ปรับวิถีชีวิตปลูกข้าวตามฤดูกาลล่าสัตว์ในป่าและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาดทุกกิจกรรมล้วนสะท้อนความรู้และประสบการณ์ที่สืบทอดมาจากบรรพชนและเช่นเดียวกันหมู่บ้านเล็กๆเหล่านี้ค่อยๆเจริญขึ้นกลายเป็นชุมชนใหญ่ที่รวมเอาวัฒนธรรมทั้งสี่เผ่าไว้ด้วยกันทุกบ้านทุกทุ่งนาทุกแม่น้ำยังคงบอกเล่าเรื่องราวของการผสมผสานและความร่วมมือของผู้คนในอดีตเรื่องราวของเมืองสี่เผ่าไม่ใช่เพียงเรื่องของอดีตแต่คือบทเรียนของความอดทนการเคารพซึ่งกันและกัน
และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ยังคงสะท้อนในชีวิตของผู้คนรุ่นต่อรุ่นนี่คือเรื่องราวของการผสมผสานกำเนิดเมืองสี่เผ่ารากเหง้าแห่งชุมชนวิถีชีวิตที่ถักทอจากหลายวัฒนธรรมและความร่วมมือที่ทำให้ชุมชนอยู่รอดยังคงสืบทอดจนถึงทุกวันนี้ตอนบทสรุปรากเหง้าที่หลอมรวมเมื่อเราย้อนกลับไปยังอดีตของผืนแผ่นดินอีสานเราจะเห็นว่าดินแดนแห่งนี้มิใช่เพียงแค่ที่ตั้งของหมู่บ้านหรือเมืองแต่เป็นที่รวมของผู้คนหลายเผ่าหลายชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันและสร้างรากฐานของชุมชนขึ้นมาอย่างยั่งยืนจากชาวลาวกลุ่มเยอหรือโยเอชาวกุยและชนพื้นเมืองอื่นๆแต่ละกลุ่มนำเอกลักษณ์วิถีชีวิตและความรู้เฉพาะตัวมาสร้างความสมดุลในการอยู่ร่วมกันพวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพในธรรมชาติแลกเปลี่ยนความรู้และสืบสานวัฒนธรรมร่วมกันการผสมผสานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่ค่อยๆถักทอผ่านการทำไร่ไถนาการล่าสัตว์การสร้างบ้านเรือนและพิธีกรรมประจำปีทุกกิจกรรมสะท้อนถึงความอดทนความสามัคคีและความเคารพซึ่งกันและกันในหมู่บ้านเล็กๆริมลำน้ำเราจะเห็นเด็กๆเล่นริมทุ่งนาผู้ใหญ่ทำงานในไร่หญิงสาวทอผ้าผู้สูงอายุเล่าขานเรื่องราวของบรรพชนทุกชีวิตเชื่อมโยงกันเหมือนเครือข่ายที่มั่นคงและยืดหยุ่นเทศกาลและพิธีกรรมต่างๆเป็นเครื่องยืนยันถึงความหลากหลายและความร่วมมือของผู้คนพิธีกรรมบูชาบรรพชนพิธีเจ้าป่าเจ้าเขาและเทศกาลข้ามเผ่าล้วนเป็นตัวแทนของรากเหง้าที่หลอมรวมระหว่างผู้คนธรรมชาติและวัฒนธรรมแม้เวลาจะผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนไปบางพื้นที่ถูกปรับปรุงบางหมู่บ้านถูกย้ายแต่รากเหง้าและความเชื่อมโยงที่หลอมรวมยังคงฝังลึกอยู่ในชีวิตประจำวันในเพลงพื้นบ้านบทสวดและงานฝีมือสิ่งเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าความหลากหลายไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นพลังที่หลอมรวมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนให้กับชุมชนรากเหง้าของผู้คนคือเรื่องราวของความอดทนความเคารพและการอยู่ร่วมกันนี่คือบทสรุปของผืนแผ่นดินอีสานของหมู่บ้านเล็กๆของเมืองสี่เผ่าและของรากเหง้าที่หลอมรวมผู้คนธรรมชาติและวัฒนธรรมยังคงสืบทอดต่อเนื่องเป็นมรดกที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสามัคคีและความเคารพซึ่งกันและกันคือหัวใจของการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริงรากเหง้าที่หลอมรวมนี้ยังคงสะท้อนอยู่ในทุกชีวิตทุกหมู่บ้านและทุกทุ่งนาเป็นความงดงามของอดีตที่เราไม่อาจลืมและเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบและยั่งยืน